คันนี้ก็เหมือนกันปี 2009 นะคะตัวนี้ราคา 279,000 บาทราคา 279,000 บาทเครื่อง 2.5 ดีเซลรุ่นเมกาแคป GLX จัดเต็มฟรีดาวผ่อนอยู่ประมาณ 5,000 ต้นๆ72 เดือนสบายตัวนี้เนาะข้างหน้าของเขาก็จะแต่งมาเพิ่มนี่เลยแต่งมาเพิ่มตรงนี้จะใส่ตะข่ายนี่เป็นตะข่ายเป็นที่ระบายอากาศด้วยที่ระบายความร้อนด้วยกรอบแบบดำพ่นดำแล้วก็จะมีนี่กันชนด้านหน้าอันนี้นะคะจะเห็นได้ว่ารถเตี้ยๆนิดนึงนะตัวนี้ไม่ได้โหลดเตี้ยนะคะตัวนี้จะเป็นแม็กขอบ17ก็พอเวลาใส่แม็กขอบ17นะคะรถก็จะเตี้ยดูเตี้ยนิดนึงดูเตี้ยหน่อยแต่รถไม่มีการโหลดนะคะหรือว่าไม่ได้แต่งมานะคะรถสีบรอนเงินนะปะพามาดูรอบๆกันแม็กขอบ17นะคะเห็นไหมแม็กสวยเลยนะคะตัวนี้เงินก็จะตัดกับสีตัวรถอาจจะดูโดดเด่นนิดนึงเนาะวิ่งก็จะเห็นเหลือบๆล้อแม็กสีสวยมากเลยเป็นสีเงินนะคะสีบอลตัวรถตัดกับล้อแม็กสีเงินเดี๋ยวเรามาดูเรื่อยๆมิตซูไททันนะคะคือเขาจะออกแบบโค้งตรงนี้เพื่ออะไรรู้ไหมน้องปุ้ยข้างในเนี่ยกว้างมากคือเขาจะออกแบบมาเพื่อให้ข้างในเนี่ยนั่งได้สบายแคปตรงนี้จะนั่งได้สบายเลยนะคะแล้วก็เขาออกแบบมาให้โค้งตรงนี้ให้ดูว่าข้างหลังเนี่ยสามารถที่จะบรรทุกของได้เยอะเพราะว่าช่วงของการบรรทุกนี่จะยาวมากใช่แล้วนะช่วงยาวแล้วก็เป็นช่วงโค้งด้วยนะช่วงยาวแล้วก็โค้งก็ออกแบบมาไม่เหมือนรถไม่เหมือนรถยี่ห้ออื่นๆเลยนะคะตัวนี้ช่วงกระบะเขายาวเป็นพิเศษนะเนาะแม็กไลเนอร์ก็จะแบบว่าล่องรอยไม่ว่าจะเป็นรอยของแม็กไลเนอร์ก็คือรถไม่ได้ใช้งานหนักพวกริ้วรอยพวกร่องตรงนี้มันก็จะอยู่เดิมๆแต่ถ้ารถใช้งานหนักนี่ตรงนี้แน่นอนหายไปแล้วค่ะรอยเลยอะไรไม่มีแล้วไปหมดแล้วค่ะนี่เลยโลโก้อะไรก็อยู่ครบหมดทีนี้เราจะพาไปดูด้านในกันเนาะตัวนี้เน้นเครื่องเสียงแต่งเต็มนะคะใช่แล้วค่ะไม่ได้เน้นแบบสภาพภายนอกเน้นแต่งเครื่องเสียงวามเครื่องเสียงมาโอ้โหคันนี้คือเน้นแบบนั่ง2 คนนะคะคันนี้บอกได้เลยนะบอกได้คำเดียวนะใครที่กำลังมองหารถไปแต่งเครื่องเสียงไปลงเครื่องเสียงนะคะนี่เลยนะคะเห็นไหมคะชุดแต่งเต็มเลยนะคะเต็มชุดใหญ่ลำโพงเต็มรถเลยเต็มลำนะข้างหลังอาจจะนั่งได้นิดนึงนะอาจจะนั่งได้แค่2 คนตัวเล็กๆแต่เราก็เน้นความคุ้มของอุปกรณ์การแต่งเครื่องเสียงเสียตังค์ไปแต่งเครื่องเสียงเพิ่มใช่นะเครื่องเสียง JVC ชุดแต่งลำโพงนะคะครบหมดเลยไม่ว่าปีหรือซับหรือ power ใช่ครบหมดเลยของแคนวูดนะคะพวงมาลัยก็เปลี่ยนมาใหม่เนาะแต่งเพิ่มพวงมาลัยส่วนใหญ่นะรถหลายๆปีหรือว่ารถแต่งประมาณนี้พวงมาลัยใหม่หมดแล้วนะคะจะเป็นหัวเกียร์อันนี้ก็ใส่มาเพื่อความสวยงามเป็นเคปล่านะคะเป็นเคปล่าหมดเลยนะคะชุดแต่งพร้อมเลยตัวนี้ถือว่าเครื่องเสียงกระหึ่มจัดเต็มเลยค่ะที่แบบว่าหาอยู่เครื่องเสียงอยากจะให้เข้ามาดูมาชมตัวรถกันได้เลยมาชมที่แบบว่ามาหาพี่เต๋ามาหาปุ้ยได้เลยเดี๋ยวจะพามาชมกันก็คือแบบคุ้มราคานี้279นะคะ279,000 บาทรถปี 2009ได้เครื่องเสียงจัดเต็มด้วยฟรีดาวขอแค่ไม่ติดแบ็คลิสต์อย่างเดียวนะคะแต่สำหรับลูกค้าท่านใดติดแบ็คลิสต์หรือมีประวัติล่าช้านะคะอันนี้ขอแบบสงวนสิทธิ์นะคะในการฟรีดาวนะคะถ้าลูกค้าติดแบ็คลิสต์หรือมีประวัติล่าช้ามีค้างชำระนะคะดาว 15% ใช่นะประมาณ 50,000 บาทเนาะนะใครอยากได้ใครสนใจอยากเริ่มต้นใช้เครดิตใหม่บางทีเคยติดแบ็คลิสต์หลายๆปีแล้วนะคะโอ๊ยไม่ออกสักทีนะคะเมื่อไหร่จะออกจากแบ็คลิสต์นี่นะมาเริ่มต้นซื้อรถนะคะมาเริ่มต้นซื้อรถ1 คันซื้อใหม่ไปเลยเราจะเริ่มต้นเครดิตของเรานับอาจจะลุ้นเครดิตใหม่นับ1ใหม่เพิ่มดาวนิดหน่อยทีนี้เครดิตดีและทำธุรกรรมการเงินอะไรก็สบายแล้วอาจจะไม่ขึ้นก็ได้นะใช่แล้วแต่บอกได้เลยนะบางคนไปที่อื่นไปมาแล้วเขาบอกว่าติดออกรถไม่ได้นะมากฤษดากู๊ดค่ะนะคะ100 ทั้ง 100ออกรถได้หมดเลยนะคะมาเช็คเครดิตได้เลยวันนี้นะคะเต่ากับน้องปุ้ยต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนแล้วเจอกันคลิปหน้ากับกฤษดากู๊ดค่ะนะคะสวัสดีค่ะ